ผู้ป่วยไตเรื้อรังระยะ1ระยะ2แล้วก็ระยะ 3A มีอาหารอะไรบ้างที่ทานได้และอาหารอะไรบ้างที่ควรจะเลี่ยงเดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอจะมาพูดสำหรับผู้ป่วยไตเรื้อรังนะคะระยะแรกๆนะคะระยะ1ระยะ2แล้วก็ระยะ 3A ค่ะสำหรับท่านที่จะดูวิดีโอนี้นะคะหมออยากให้เป็นคนไข้นะคะหรือว่าเป็นญาติคนไข้ที่จะได้รับความรู้ได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้จริงๆนะคะขออนุญาตให้ท่านไปดูก่อนนะคะว่าท่านเหมาะสมกับการที่จะฟังวิดีโอนี้หรือเปล่านะคะก็คือไปดูก่อนนะคะว่าท่านเป็นไตเรื้อรังระยะที่1 2หรือว่า 3A จริงๆหรือเปล่านะคะโดยเวลาดูค่ะผลเลือดจะดูจากค่า GFR นะคะตัว eGFR ค่ะไตระยะที่เป็น1 2หรือว่า 3A คือ eGFR นะคะจะต้องเกิน 45% ขึ้นไปนะคะถ้าเกิดท่านใดค่ะมีญาติหรือว่าตัวท่านเองนะคะค่า GFR ไม่อยู่ในนี้นะคะหมอขออนุญาตอาจจะไปดูเป็นวิดีโออื่นนะคะหมอจะทำวิดีโอแยกให้เหมาะสมสำหรับคนไข้ไตเรื้อรังทุกประเภทนะคะโดยในวิดีโอนี้ค่ะจะเหมาะกับคนไข้ไตเรื้อรังระยะ1 2 3A ที่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะสำหรับท่านที่เป็นไตเรื้อรังระยะนี้แต่เป็นเบาหวานค่ะหมอมีวิดีโอแยกให้เช่นกันนะคะกลุ่มอาหารแล้วก็กลุ่มสารอาหารที่หมอจะเล่าวันนี้ค่ะจะค่อนข้างเยอะมากนะคะอยากให้ค่อยๆฟังนะคะถ้าเกิดฟังรอบแรกไม่ทันไม่เป็นไรนะคะหมอจะพยายามเหมือนคล้ายๆอ่านให้ฟังนะคะฟังวันนี้จำไม่ได้นะคะฟังไปเรื่อยนะคะเหมือนฟังเพลงนะคะรอบแรกจำเพลงไม่ได้ใช่ไหมคะร้องบ่อยๆก็จำได้นะคะอันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะหมอพยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะซึ่งสำหรับคนไข้กลุ่มนี้นะคะก็โชคดีมากๆเลยนะคะท่านเป็นไตเรื้อรังแต่ว่าโดยตัวเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตของท่านค่ะไม่ค่อยได้แย่มากนะคะดังนั้นกลุ่มอาหารที่ท่านสามารถที่จะเลือกทานค่ะที่จริงค่อนข้างจะใกล้เคียงกับคนทั่วไปเลยนะคะส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำคุมแค่อาหารไขมันสูงกับคุมแค่อาหารเค็มเท่านั้นเองส่วนอาหารหมวดอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าคนทั่วไปเท่าไหร่นักค่ะโดยอาหารกลุ่มแรกนะคะก็คืออาหารกลุ่มข้าวแป้งกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะคนไข้ไตในระยะนี้ที่ไม่เป็นเบาหวานค่ะสามารถทานได้ค่อนข้างจะหลากหลายอย่างมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มข้าวสวยเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวขนมจีนข้าวเหนียวบะหมี่นี่หมอหมายถึงว่าบะหมี่เหลืองนะคะบะหมี่หยกค่ะเกี๊ยวนะคะทานได้ค่ะในกลุ่มที่เป็นข้าวที่เป็นกลุ่มเมล็ดธัญพืชนะคะกลุ่มนี้ท่านสามารถทานได้เช่นกันนะคะทั้งข้าวโพดข้าวกล้องเมล็ดธัญพืชค่ะข้าวโอ๊ตจมูกข้าวสาลีข้าวไรซ์เบอร์รี่นอกจากนี้ในกลุ่มข้าวแป้งที่ไม่มีโปรตีนนะคะกลุ่มนี้ท่านก็ทานได้เช่นกันนะคะวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้แป้งมันแป้งเท้าใยม่อมสาคูสุกแป้งถั่วจะมีกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตบางอย่างนะคะที่อาจจะมีผ่านกรรมวิธีบางอย่างที่จะทำให้มีโซเดียมเป็นส่วนประกอบได้กลุ่มนี้ที่จริงไม่ได้ห้ามเช่นกันนะคะแต่ท่านต้องรู้ว่าในกลุ่มนี้มีโซเดียมเป็นส่วนประกอบดังนั้นถ้าเกิดว่าทานบ่อยๆนะคะหมอก็แนะนำให้เลือกไปทานกลุ่มที่หมอกล่าวมาตอนต้นมากกว่าค่ะกลุ่มนี้ก็เช่นขนมปังนะคะขนมปังกรอบหมี่ซั่วหมั่นโถแป้งซาลาเปาขนมปังโฮลวีตแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มอาหารโปรตีนนะคะซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญค่ะในอาหารโปรตีนของคนไข้ไตกลุ่มนี้ค่ะก็แนะนำทานอาหารโปรตีนที่มีคุณภาพดีนะคะในอาหารโปรตีนที่มีคุณภาพดีค่ะอาหารโปรตีนแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าโปรตีนคุณภาพดีกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือโปรตีนคุณภาพไม่ดีนะคะตัดกันตรงที่ว่าถ้าเกิดโปรตีนคุณภาพดีค่ะก็จะหมายถึงโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์นะคะดังนั้นอย่างน้อย 60% นะคะของการทานอาหารโปรตีนแต่ละวันค่ะควรจะทานอาหารโปรตีนจากเนื้อสัตว์อย่างน้อย 60% แต่ในความเป็นอาหารโปรตีนจากเนื้อสัตว์ค่ะก็จะยังมีรายละเอียดอีกเช่นกันตามนี้นะคะโดยในกลุ่มโปรตีนที่แนะนำให้ทานนะคะก็เป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะเนื้อปลากุ้งหอยปูหมึกไข่ขาว
อกไก่อกเป็ดนะคะเน้นที่ไม่ติดหนังค่ะปลาแซลมอนลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นหมูนะคะไข่ไก่ไข่เป็ดเนื้อหมูซี่โครงหมูนะคะเน้นไม่ติดมันค่ะเนื้อวัวที่จริงทานได้นะคะก็เน้นที่ไม่ติดมันเช่นกันนะคะจะมีโปรตีนอีกตัวเดียวนะคะที่เป็นโปรตีนที่ไม่ใช่เป็นจากสัตว์แต่ว่ามีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนก็คือเต้าหู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้แข็งเต้าหู้ขาวน้ำเต้าหู้ค่ะในกลุ่มนี้สามารถทานได้นะคะมีนิดนึงตรงถ้าเกิดเป็นอาหารทะเลที่เกิดไม่ใช่ปลานะคะเช่นกุ้งหอยหมึกปูอย่างนี้นะคะก็อาจจะทานปริมาณน้อยนิดนึงนะคะถ้าเทียบกับเนื้อปลาเนื้อไก่อันนี้ก็เพราะว่าตัวกุ้งหอยหมึกปูเนี่ยค่ะก็อาจจะมีเรื่องของคอเลสเตอรอลได้นะคะมีโปรตีนบางอย่างนะคะที่ไม่ได้แนะนำให้ทานนะคะเช่นพวกเอ็นหมูเอ็นวัวข้อไก่คากิหูฉลามตีนเป็ดตีนไก่นะคะกระดูกอ่อนนอกจากนี้อาหารโปรตีนอื่นๆที่ไม่ได้เป็นจากเนื้อสัตว์นะคะเช่นถั่วธัญพืชค่ะถ้าเกิดเทียบความสำคัญของถั่วธัญพืชที่จริงในคนไข้ไตระยะนี้ค่ะเราไม่ได้ห้ามสนิทนะคะว่าทานถั่วได้ไหมตอบว่าทานได้นะคะทานธัญพืชได้ไหมทานได้นะคะแต่ว่าเวลาเรากินอาหารแต่ละหมวดอะค่ะเราก็จะมีโควต้าในการที่เราจะกินได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเกิดเทียบประโยชน์ของการถ้าเกิดว่าจะมากินเป็นเนื้อปลากินเป็นเนื้อไก่ค่ะกับการที่จะไปกินถั่วกับธัญพืชอะค่ะการที่ไปกินเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะได้กรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนกว่าดังนั้นถ้าเกิดว่ามีให้เลือกนะคะว่าจะเลือกเนื้อสัตว์หรือว่าจะเลือกเป็นถั่วธัญพืชในคนไข้ไตทุกระยะค่ะก็ยังแนะนำให้เลือกเป็นเนื้อสัตว์มากกว่าแต่ในคนไข้ไตกลุ่มนี้ถั่วกับธัญพืชเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะจำเป็นจะต้องห้ามซะทีเดียวนะคะหมวดต่อไปก็คือไขมันนะคะก็ถ้าเกิดเลือกก็เลือกตามนี้เลยนะคะเขาจะเรียกว่าเป็นไขมันไม่อิ่มตัวนะคะมีตำแหน่งเดียวกับมีหลายตำแหน่งตามนี้เลยนะคะอะโวคาโดอัลมอนด์น้ำมันรำข้าวน้ำมันเมล็ดชาน้ำมันคาโนล่าวอลนัทน้ำมันถั่วลิสงน้ำมันมะกอกกลุ่มนี้ดีสุดนะคะมีนิดนึงนะคะน้ำมันมะกอกค่ะจุดเกิดควันจะต่ำนะคะไม่แนะนำให้เอาไปทอดนะคะอาจจะใช้หยอดกับสลัดได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ก็จะมีน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันดอกคำฝอยน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันงาน้ำมันข้าวโพดเมล็ดแฟลกสาหร่ายทะเลปลาแซลมอนปลาทูน่าแล้วก็น้ำมันปลานะคะใน2 กลุ่มนี้นะคะเป็นไขมันดีค่ะถ้าเกิดจะทำอาหารทานเองแนะนำซื้อน้ำมันซื้อไขมันเป็นกลุ่มนี้นะคะอีก2 กลุ่มที่หมอจะพูดต่อไปอันนี้คือควรจะเลี่ยงนะคะให้ได้มากที่สุดค่ะก็คือไขมันอิ่มตัวนะคะอันนี้ก็จะสังเกตว่าเวลาเราทานอาหารกลุ่มนี้นะคะจะเป็นของแข็งอุณหภูมิห้องนะคะเป็นไขมันจากสัตว์ต่างๆค่ะหมูกรอบกะทินะคะนมครีมชีสนะคะเนยนะคะน้ำมันมะพร้าวน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันหมูค่ะอันนี้จากที่หมอตรวจคนไข้นะคะเจอข้อนี้บ่อยเหมือนกันนะคะบางทีตรวจด้วยกันตั้งนานนะคะหมอก็ดูแล้วทำไมดูคนไข้ดูแลตัวเองดีมากๆเลยแต่ว่าทำไมตรวจแล้วเจาะเลือดที่ไรไขมันไม่ลงสักทีนะคะปรากฏไปเจียวน้ำมันหมูทานเองนะคะอันนี้น้ำมันหมูเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะไม่ให้ใช้นะคะต่อไปก็คือตัวน้ำมันปาล์มนะคะน้ำมันปาล์มเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะแต่ว่าจุดเกิดควันเขาจะสูงมากค่ะในบางทีถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเป็นใช้ทอดอะค่ะบางทีก็จะแนะนำเป็นน้ำมันปาล์มได้อย่างไรก็ตามต้องรู้นะคะว่าน้ำมันปาล์มเป็นไขมันอิ่มตัวค่ะต่อให้ว่าถ้าเกิดใช้บ่อยๆอันนี้ก็คือไม่ดีเหมือนกันนะคะกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มไขมันทรานนะคะกลุ่มนี้แย่สุดนะคะกลุ่มนี้จะอยู่ในพวกเบเกอรี่นะคะเบเกอรี่ที่ใช้เนยขาวมาการีนนะคะโดนัทแล้วก็โรตีค่ะกลุ่มนี้เลี่ยงทั้งกลุ่มนะคะกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มของผักผลไม้นะคะในคนไข้ไตระยะที่1 2แล้วก็ 3A ที่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะในกลุ่มนี้ค่ะผักกับผลไม้นะคะที่เราจะต้องระวังก็คือโพแทสเซียมสูงซึ่งคนไข้ไตในระยะนี้ค่ะโพแทสเซียมส่วนใหญ่ก็จะยังไม่สูงนะคะแล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของหวานซึ่งถ้าเกิดท่านไม่เป็นเบาหวานค่ะก็ไม่ต้องระวังอีกนะคะแต่มีนิดนึงนะคะยังไงความรู้ก็เป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะก็ดูนิดนึงละกันนะคะว่าถ้าเกิดท่านปรากฏว่าไปตรวจเลือดค่ะแล้วคุณหมอบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงให้ระวังหรือว่าจำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงค่ะก็อาจจะค่อยมาดูนิดนึงละกันนะคะกลุ่มผักที่มีโพแทสเซียมต่ำหรือว่าปานกลางนะคะกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นเห็ดหูหนูบวบเหลี่ยมเห็ดนางฟ้าฟักเขียวมะเขือยาว
ผักกาดหอมข้าวโพดอ่อนผักกาดแก้วขิงเห็ดเผาะหอมใหญ่น้ำเต้าถั่วงอกหัวไชเท้าผักกาดขาวกะหล่ำปลีมะละกอดิบพริกหยวกพริกหวานต้นหอมถั่วแขกถั่วพลูฝักอ่อนถั่วลันเตาแตงกวาแตงร้านถั่วฝักยาวมะระจีนแล้วก็ตำลึงค่ะก็จะเห็นว่าเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่สีเขาจะเป็นสีอ่อนๆจางๆนะคะส่วนผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำก็อย่างเช่นท้อสาลี่ละมุดชมพู่เชอร์รี่สละสตรอเบอรี่ลิ้นจี่แตงโมลองกองพุทราไทยสับปะรดส้มโอลูกพีชแอปเปิ้ลลูกแพรกระป๋องลูกแพรสดส้มเขียวหวานหรือว่าส้มเช้งลูกพลัมองุ่นส่วนน้ำผลไม้นะคะก็อย่างเช่นน้ำองุ่นน้ำสับปะรดน้ำแอปเปิ้ลน้ำมะนาวน้ำแคนเบอร์รี่ค่ะผักที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะเช่นใบแมงลักใบโหระพาค่ะดอกกุ้ยช่ายหน่อไม้ฝรั่งมะเขือเปราะหอมแดงคะน้าผักกวางตุ้งตำลึงฟักทองใบขี้เหล็กกระเพราผักหวานผักโขมพริกชี้ฟ้าแขนงแล้วก็ดอกกระหล่ำขึ้นช่ายชะอมบรอกโคลีเห็ดฟางเห็ดกระดุมเห็ดโคนเห็ดเป่าฮื้อเห็ดตับเต่าเห็ดนางรมเห็ดหอมสดมะเขือพวงใบชะพลูสะเดาผักปวยเล้งใบกุ้ยช่ายแครอทพริกขี้หนูหัวปลีผักชีกระเทียมมะเขือเทศมันเทศอะโวคาโดรากบัวแล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งค่ะสำหรับผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะก็เช่นมะละกอสุกทับทิมลูกพลูนกีวีมะขามหวานแอปริคอตลูกพลับอินทผลัมลูกเกดกล้วยตากลำไยแห้งแคนตาลูปกล้วยนะคะฝรั่งขนุนทุเรียนกระท้อนมะปรางลำไยน้อยหน่ามะม่วงสุกถ้าเกิดเป็นน้ำผลไม้ก็จะเป็นน้ำส้มนะคะน้ำแครอทน้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำผลไม้รวมค่ะสำหรับคนไข้ไตในระยะนี้ค่ะส่วนใหญ่ท่านโพแทสเซียมไม่ค่อยมีความผิดปกตินะคะท่านสามารถทานได้เลยนะคะจะเลือกทานตัวไหนก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าอยากให้ทานเป็นสลับกันไปนะคะอาจจะต้องรู้ว่าอันนี้โพแทสเซียมสูงอันนี้โพแทสเซียมต่ำแล้วก็ทานสลับกันไปนะคะไม่แนะนำว่าชอบผักแบบนี้ชอบผลไม้แบบนี้นะคะแล้วก็ทานอย่างเงี้ยทุกวันทุกมื้อเป็นเวลานานๆไปนะคะก็อาจจะทำให้มีเกลือแร่ผิดปกติได้ค่ะมีนิดนึงนะคะสำหรับตัวผักผลไม้ค่ะที่ยังไงก็ยังอยากให้แนะนำให้เลี่ยงนะคะก็คือมาฮวงนะคะน้ำลูกยอชะเอมเทศโสมนะคะแล้วก็มะเฟืองค่ะกลุ่มนี้หมอเขียนเป็นสีแดงเลยนะคะก็คือไม่ให้ทานเลยนะคะไม่อยากให้ทานผักผลไม้ในกลุ่มนี้เลยค่ะกลุ่มต่อไปคือกลุ่มของที่มีโซเดียมนะคะคนไข้ไตทุกคนควรจะจำกัดเกลือแร่โซเดียมอยู่แล้วนะคะเกลือแร่โซเดียมจะอยู่ใน5กลุ่มนี้นะคะอยู่ในซอสปรุงรสค่ะน้ำปลาซีอิ๊วนะคะซอสปรุงรสต่างๆซอสหอยนางรมเต้าเจี้ยวนะคะซอสพริกซอสมะเขือเทศค่ะจิ๊กโฉวซุปก้อนซุปผงนะคะอาหารขบเคี้ยวค่ะมันฝรั่งทอดสาหร่ายทอดนะคะข้าวโพดอบกรอบอยู่ในอาหารกระป๋องนะคะปลากระป๋องหอยกระป๋องนะคะอาหารกึ่งสำเร็จรูปอยู่ในอาหารตากแห้งอาหารหมักดองนะคะปลาเค็มไข่เค็มกุ้งแห้งปลาแห้งนะคะกะปิเต้าหู้ยี้ผักดองนะคะผักกาดดองไส้กรอกหอยดองนะคะเต้าเจี้ยวปลาร้าผลไม้ดองค่ะอาหารแปรรูปต่างๆนะคะแฮมเบคอนนะคะหมูหยองหมูยอหมูแผ่นค่ะกุนเชียงเนื้อตากแห้งนะคะเนื้อทุบหมูทุบปลาเส้นปรุงรสเนื้อแดดเดียวนะคะแล้วก็แหนมค่ะกลุ่มนี้จำกัดทั้งหมดนะคะข้อต่อไปก็คือแล้วทานน้ำอะไรได้บ้างนะคะในกลุ่มนี้ค่ะส่วนใหญ่ทานน้ำได้ค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะคะน้ำสมุนไพรต่างๆค่ะน้ำขิงน้ำใบเตยนะคะน้ำมะนาวน้ำอัญชันนะคะมีคนไข้ถามค่ะมะนาวโซดาทานได้หรือเปล่าทานได้นะคะแล้วก็น้ำผลไม้ทานได้นะคะถ้าไม่ได้เป็นเบาหวานทานน้ำผลไม้ได้แต่ว่าที่จริงแล้วทานเป็นตัวเนื้อผลไม้ค่ะจะดีกว่านะคะจะแนะนำเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าจะได้กากใยด้วยนะคะนมเต้าหู้นะคะนมถั่วเหลืองนมมอลต์ค่ะทานได้นะคะน้ำสีเข้มนะคะถามหมอมาว่าคนไข้ไตกินกาแฟได้ไหมคนไข้ไตกินโกโก้ได้ไหมถ้าส่วนใหญ่เป็นไตกลุ่มนี้นะคะท่านก็ไม่ได้เป็นเบาหวานด้วยทานได้นะคะน้ำสีเข้มต่างๆทานได้เลยค่ะโกโก้นะคะทานได้นะคะ
โกโก้นะคะชาเย็นชาร้อนนะคะกาแฟเย็นกาแฟร้อนนะคะน้ำโคลาค่ะช็อกโกแลตนะคะแต่เน้นไม่อยากให้ใส่ครีมเทียมนะคะครีมเทียมจะเป็นครีมเทียมส่วนใหญ่จะเป็นไขมันทรานนะคะท่านก็จะได้ไขมันที่ไม่ดีนะคะน้ำธัญพืชทานได้นะคะน้ำหวานทานได้นะคะแต่ว่าก็ควรจะจำกัดอย่างที่หมอบอกไปนะคะถ้าทานพลังงานเกินไปนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะส่วนน้ำที่ควรจะเลี่ยงนะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ใส่ครีมเทียมนะคะเช่นโกโก้ชาเย็นกาแฟเย็นนะคะช็อกโกแลตหรือว่ากาแฟ3-in-1ค่ะแอลกอฮอล์นะคะเบียร์ค่ะน้ำแร่นะคะโดยทั่วไปค่ะที่จริงแล้วไตระยะนี้ค่ะการเคลียร์การขับเกลือแร่ค่ะยังไม่ค่อยมีความผิดปกติเท่าไหร่นะคะแต่อย่างไรก็ตามการที่ท่านมีไตเสื่อมมีไตเรื้อรังอยู่แล้วดังนั้นก็แปลว่าตัวเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตตัวหน้าที่ไตอะค่ะเขาเหนื่อยอยู่แล้วในการที่จะต้องขับเกลือแร่ขับของเสียในแต่ละวันนะคะหมอคิดว่าการดื่มน้ำแร่ค่ะน้ำแร่ก็คือเป็นน้ำที่มีเกลือแร่นะคะไตเราก็ต้องมาคอยกำจัดเกลือแร่ที่เกินมาจากการที่เราโหลดเพิ่มเข้าไปนะคะดังนั้นหมอก็ไม่ได้แนะนำให้จำเป็นจะต้องไปดื่มน้ำแร่นะคะดื่มสมุนไพรที่คนถามมานะคะหมอขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดตัวสมุนไพรแล้วกันนะคะเพราะว่าจะเยอะมากให้เป็นข้อคิดนิดนึงละกันก็คือตัวน้ำสมุนไพรที่ท่านจะดื่มเพื่อท่านจะหวังผลกันนะคะว่าดื่มตัวนี้เลยไปคั้นไปพยายามเอาสูตรนะคะมีตัวที่1มาผสมตัวที่2ไปทำขั้นตอนต่างๆนะคะแล้วก็ดื่มอย่างเงี้ยค่ะติดต่อกันนะคะทุกวันเป็นเวลานานๆนะคะหรือว่าดื่มทีปริมาณมากๆเพื่อหวังว่าจะบำรุงไตเพื่อหวังว่าจะทำให้ค่าการทำงานของไตดีขึ้นมาอันนี้ขออนุญาตแนะนำว่าไม่ให้ทำนะคะควรจะเลี่ยงค่ะและนี่ก็เป็นอาหารเป็นน้ำดื่มนะคะแล้วก็เหตุผลว่าผู้ป่วยไตระยะที่1 2แล้วก็ 3A ค่ะจะมีอาหารอะไรบ้างที่ทานได้แล้วก็จะมีอาหารอะไรบ้างที่ควรจะเลี่ยงนะคะขอเล่าให้ฟังแค่ว่าสิ่งนี้นะคะควรจะทานสิ่งนี้ควรจะเลี่ยงนะคะข้อมูลที่ควรจะต้องรู้อีกก็คือควรจะทานแล้วควรจะทานปริมาณเท่าไหร่และควรจะทานอย่างไรซึ่งเดี๋ยวหมอก็จะค่อยเล่าให้ฟังในวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับอาหารใดๆนะคะที่หมอไม่ได้เขียนลงไปในนี้นะคะแล้วท่านใดสงสัยค่ะว่าไตกลุ่มนี้นะคะทานได้หรือเปล่านะคะขออนุญาตคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะแล้วเดี๋ยวหมอจะเติมไปให้ที่ใต้วิดีโอนะคะว่าสรุปทานได้หรือเปล่าหรือทานไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรนะคะแล้วหมอหวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยไตหลายๆท่านนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยไตระยะที่1 2แล้วก็ 3A ให้ได้มีอาหารที่หลากหลายทานกันนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะชะลอไตเสื่อมได้อย่างจริงๆนะคะและสำหรับวิดีโอนี้หมอจะจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะวิดีโอต่อๆไปค่ะหมอจะมาแชร์รายละเอียดลงลึกในรายละเอียดสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายให้ได้มากที่สุดอีกทีนึงนะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะช่วยกด subscribe นะคะแล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ